เมื่อนี้พอกันกับช่องสาวงามลงทงคนเก่าคนเดิมนะคะสาวงามคนเก่าคนเดิม15มากินตำสั่วทะเลนะคะนี่นะคะคือตำสั่วทะเลเมื่อนี้เขาก็อยู่ในบ้านอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่ามาเด้อพี่น้องเด้อมากินตำสั่วอันทะเลน้ำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องมาเด้อคอยหาสอนกับพี่น้องคอยสิสดมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อยั่วแซ่บๆพี่น้องน้ำเกลือน้ำกันเด้อใส่ข้าวปุ้นกันยั่วแซ่บๆแบบบานๆเฮาเลยล่ะมากินน้ำกันจ้าแซ่บๆแบบบ่ใส่ผักบ่มีผักเมื่อนี้แบบปลอดผักเพราะข่อยบ่มากินผักอีหลีพี่น้องตำรวมทะเลจ้าหอยนางรมมีกระปูยั่วมันพี่น้องมาแซ่บๆมีกระไรมีกุ้งสดน้ำพี่น้อง
เดี๋ยวหวานหอมแซ่บพี่น้องอันนี้คือต้มก๋วยจั๊บนะคะมีต้มก๋วยจั๊บพร้อมสดลงมานะคะหอมมาจ้ามาจ้าแซ่บๆน้ำกันกินกันแบบยั่วๆเดี๋ยวค่อยให้มาค่ะแซ่บๆต้องกันพี่น้องสดน้ำจากใบกันนะพี่น้องเด้อแซ่บเฮ็ดเองเลยจ้าก๋วยจั๊บกับต้มมันหอนนั่งหันนี่มาพี่น้องมาหยิบแซ่บแซ่บเผ็ดพี่น้องบักพริก20 เม็ดของเผ็ดว่าสันเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องส่วนมากินตำบักหุ่งน้ำกันตำทะเลร่วมพี่น้องใส่บักพริก20 เม็ดเผ็ดว่าสั่นเหรอคนมีแต่กินน้ำลองลงไปเพราะเผ็ดแห้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวงามลงทงน้ำเลือพี่น้องเด้อสำหรับมือนี่สาวงามก็ขอลาแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะ